จากสะพานบายพาสนะครับเราจะมุ่งตรงสู่ตัวอำเภอเมืองสีคิ้วครับนะครับซึ่งตรงนั้นจะถึงหน้าสถานีรถไฟนะฮะอำเภอสีคิ้วครับท่านผู้ชมจะเป็นตลาดครับและจะต้องทำถนนทางรถไฟหรือรางรถไฟความเร็วสูงข้ามผ่านนะฮะตลาดแห่งนี้ไปครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมว่าแนวการก่อสร้างเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ครับเป็นแนวที่ทำการเจาะเสาเข็มเจาะเข็มเรียบร้อยแล้วครับนะฮะแล้วก็เตรียมหล่อตอหม้อครับท่านผู้ชมครับความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงที่อำเภอสีคิ้วครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้ใกล้อำเภอสีคิ้วแล้วครับท่านผู้ชมนะเครื่องจักรเยอะหน่อยเร่งครับท่านผู้ชมครับ
ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าสถานีรถไฟสีคิ้วครับนะตอนนี้กำลังเจาะเข็มและก็วางเข็มอยู่ครับท่านผู้ชมครับนะไม่ช้าก็จะทำต่อหม้อทำสะพานข้ามสี่แยกสี่ตรงแยกสีคิ้วนี้ไปครับท่านผู้ชมครับนี่ครับที่สีคิ้วนะตัวเมืองสีคิ้วครับบริเวณนี้เคยเป็นธนาคารกรุงเทพตอนนี้รื้อออกไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ครับงานตรงนี้นะครับท่านผู้ชมที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้เจาะเข็มเรียบร้อยหมดแล้วนะครับรอวางตอหม้ออย่างเดียวครับท่านผู้ชมครับเป็นงานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงที่จากอำเภอสีคิ้วครับไปบ้านโคกสะอาดตรงนี้นะครับก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ยตรงนี้เสาเข็ม P238 ครับท่านผู้ชมที่จะต้องทำการหล่อต่อหม้อครับท่านผู้ชม
ครับเส้นนี้จะผ่านอนุสาวรีย์นะฮะหลักศิลาจารึกรัชกาลที่ 5ครับท่านผู้ชมที่อยู่ข้างหน้านั่นครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงเขตสิ้นสุดนะการก่อสร้างของทีมงานนะบริษัทอิตาเลียนไทยแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะมาถึงตรงจุดนี้เรียกว่าจุดบายพาสน้ำครับหรือคลองระบายน้ำจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อสาธารณูปโภคของเกษตรกรที่อยู่ในเขตบริเวณตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับครับท่านผู้ชมครับตรงนี้นะฮะเป็นเขตรับผิดชอบของอีกบริษัทหนึ่งนะครับนะฮะบริษัทที่รับผิดชอบในส่วนการก่อสร้างตรงจุดนี้คือบริษัท Civil Engineering ครับจะรับผิดชอบการก่อสร้างตั้งแต่ตรงจุดนี้ไปจนถึงอำเภอสูงเนินครับท่านผู้ชมครับครับท่านผู้ชมครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับเราจะพาท่านไปชมในส่วนของการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงจากตรงจุดนี้นะครับไปถึงอำเภอสูงเนินดูความคืบหน้าว่าไปถึงไหนแล้วครับท่านผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณมากครับหวัดดีครับ